เปิดโปรแกรมสวัสดีค่ะชื่อชนทิชาวงามทรัพย์ค่ะเปิดโปรแกรมมาให้เซตค่า reference point นะคะคลิกก่อนยังไงอยู่ในโหมดแมนนวลนะคะอะไรเขาให้คุณในตัวให้คุณห้าเลยมันก็บอกไม่ใช่กับการนะเข้าไปในข้อหาเขียนโปรแกรมกด F1 F4 โปรแกรมจะขึ้นต้นด้วยตัว O นะคะใส่หมายเลขโปรแกรมตั้งแต่0ถึง9999นะคะใส่ไหมN 0 G 54นะคะย้ายจุด0มาที่จุด A ยึดเคมันหายค่ะเดี๋ยวมันหายแป๊บนึงบอกการรีก็ได้นะถ้าเราความตายเข้าเรื่องพูดนาที5อะไรเงี้ยให้การกดสคริปต์ข้ามไปก็ได้N 0010นะคะแล้วก็ G 92 Z 55จุดกำหนดระยะทางการย้ายศูนย์บรรทัดที่5ค่ะต่อไป N 0020นะคะ G 59ย้ายศูนย์จาก A ไป W ตามระยะทางบรรทัดที่5ค่ะต่อไป N 0030นะคะเลือกเครื่องมือ T 0202เครื่องมือตัดที่มีค่าที่มีตำแหน่งอยู่ที่อุปกรณ์ลำเลียงเครื่องมือตัดตำแหน่งที่2และจะนำข้อมูลต่างๆในบรรทัดที่2ตารางบันทึกข้อมูลของเครื่องมือตัดมาใช้ในการคำนวณการเคลื่อนที่ของเครื่องมือตัดค่ะต่อไป N 0040นะคะ M 03 S 300 G 96 F 80แล้วก็ G 95 M 08 M 03นะคะจะสั่งให้เพลาหลักของเครื่องจักรหมุนตามเข็มนะคะส่วน S 300คือค่าความเร็วรอบของเพลาหลัก G 96หน่วยรอบต่อนาทีโปรแกรมคิดความเร็วตัดคงที่ค่ะ F 80ค่าอัตราป้อน80ไมครอน G 95นะคะอัตราป้อนเป็นไมโครเมตรต่อรอบหรือ1 ต่อ 10ไมครอนต่อรอบค่ะต่อไป N 0050นะคะ G 00 X 56จุด540เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงด้วยอัตราป้อนสูงสุดมาตำแหน่งที่โตกว่าชิ้นงานเพื่อเตรียมปาดหน้านะคะต่อไป N 0060ค่ะประกอบด้วย G 01 X 1.0เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงด้วยอัตราป้อนที่กำหนดเพื่อปาดหน้าชิ้นงานนะคะต่อไป N 1070ค่ะประกอบด้วย Z 1.00ค่ะเคลื่อนที่ออกนะคะต่อไป N 1080ค่ะ G 00 X 56.5เคลื่อนที่ด้วยอัตราป้อนสูงสุดมายังตำแหน่งเตรียมกึ่งปอกค่ะต่อไป N 1090นะคะ85ค่ะโทษที
85หรือ90ก็ได้นะคะ S 180ค่ะแล้วก็ F 100ปรับค่าความเร็วรอบและอัตราการป้อนค่ะต่อไป N 100 G 84ค่ะจะขึ้นตามรูปนะคะแล้วก็ X 42.0 Z ลบ 23.0 D 3เท่ากับ 1,500 นะคะ D 0 500 ค่ะ D 2 300 P 2 6.00 G 84นะคะคือการกึ่งปาดหน้าและกึ่งปอกครบวัฏจักรค่ะถ้าป้อนค่า x ก่อนจะเป็นกึ่งปอกถ้าป้อนค่า z ก่อนจะเป็นกึ่งปาดหน้าค่ะค่า x z ค่าพิกัดของเส้นผ่านศูนย์กลางของจุด k เป็นได้ทั้งค่าสมบูรณ์และค่าต่อเนื่อง d 3เท่ากับ 1,500 คือความลึกในการป้อนแต่ละครั้งนะคะหน่วยเป็นไมครอนค่ะ d 0เท่ากับ 500 คือระยะเผื่อการกึ่งเก็บผิวตามแกน x ค่ะ d 2เท่ากับ300คือระยะเผื่อการกึ่งเก็บผิวตามแกน z ค่ะ p 2ลบ 6.00 คือขนาดความยาวเรียวตามแกน z ค่ะต่อไป n 110นะคะประกอบด้วย g 00 x 42.5 เป็นการเคลื่อนที่ด้วยอัตราป้อนสูงสุดมายังตำแหน่งเตรียมกึ่งปอกครั้งที่2ค่ะต่อไป n 120 g 84 x 30.0 x แล้วก็ z ลบ 17.0 d 3เท่ากับ 1,500 ค่ะแล้วก็ d 0เท่ากับ 500 d 2เท่ากับ 300 d 2ลบ 1.0 ต่อไป n 130นะคะ d 00 x เป็นการเคลื่อนที่ด้วยอัตราป้อนสูงสุดมายังตำแหน่งเตรียมกึ่งปอกครั้งที่3ค่ะต่อไป n 140นะคะประกอบด้วย g 84จะแสดงนามรูป x 26.0 z ลบ 17.0 d 3เท่ากับ 1,500 d 0เท่ากับ 500 d 2เท่ากับ 300ต่อไปนะคะ n 150ค่ะประกอบด้วย s 300 f 80ค่ะเป็นการปรับค่าความเร็วรอบและอัตราการป้อนนะคะเพื่อกินละเอียดค่ะต่อไป n 160นะคะ g 00 x 23.0 ค่ะเคลื่อนที่ด้วยอัตราป้อนสูงสุดมายังตำแหน่งเตรียมกินละเอียดนะคะต่อไป n 170ค่ะ g 42คือการชดเชยรัศมีเครื่องมือตัดนะคะเคลื่อนที่ทางขวามือของผิวชิ้นงานที่ถูกตัดเฉือนโดยจะนำข้อมูลต่างๆในบรรทัดที่2ตารางบันทึกข้อมูลของเครื่องมือตัดมาใช้ในการคำนวณนะคะเพราะกำลังใช้เครื่องมือ T0202 อยู่ค่ะต่อไป n 180นะคะ g 01ค่ะแล้วก็ z 0เคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งก่อนลบคมค่ะ
ต่อไป n 190นะคะ u 1.5 w ลบ 1.5 เป็นการลบคมนะคะ ต่อไป n 200 u นะคะคือระยะทางที่ยึดจากตำแหน่งบรรทัดก่อนหน้าในแนวแกน x ส่วน w นะคะคือระยะทางที่ยึดจากตำแหน่งบรรทัดก่อนหน้าในแนวแกน z ค่ะ n 200นะคะ z ลบ 17.0 กินละเอียดตามแบบเลยนะคะ ต่อไป n 210ค่ะ x 30.0 เป็นการกินละเอียดตามแบบเหมือนกันค่ะ 220นะคะ g 03 x 42.0 z ลบ 23.0 i 0.0 k ลบ 6 นะคะ g 03นะคะคือการเคลื่อนที่เป็นเส้นโค้งทวนเข็มนาฬิกาค่ะ x 42กับ z ลบ 23นะคะคือตำแหน่งพิกัดปลายทางของส่วนโค้งค่ะ i 0.0 k ลบ 6คือตำแหน่งพิกัดของจุดศูนย์กลางรัศมีส่วนโค้งโดยวัดเป็นค่าต่อเนื่องกับจุดเริ่มต้นของงาน ต่อไป n 230นะคะ g 02ค่ะ x 54.0 z ลบ 29.0 ค่ะ i 6 k 0 g 02นะคะคือการเคลื่อนที่เป็นเส้นโค้งตามเข็มนาฬิกาค่ะ x 54 z ลบ 29นะคะคือตำแหน่งพิกัดปลายทางของส่วนโค้งค่ะ i 6 k 0นะคะคือตำแหน่งพิกัดของจุดศูนย์กลางรัศมีส่วนโค้งค่ะโดยวัดเป็นค่าต่อเนื่องกับจุดเริ่มต้นของส่วนโค้งต่อไป n 240นะคะ g 01แล้วก็ u 1.0 w ลบ 1.0 เป็นการลบคมตามแบบนะคะต่อไป n 250 g 01เป็นการกินละเอียดตามแบบนะคะ ต่อไป n 260 g 02 x 56.0 z ลบ 50.0 i 10 i 9.434นะคะ k ลบ 5 x 56.0 นะคะ z ลบ 50 เป็นตำแหน่งพิกัดปลายทางของส่วนโค้งค่ะ ส่วน i 9.434 k ลบ 5 เป็นการหาค่า i จากสมการ x คูณ 2 เท่ากับได้ลบ 5 นะคะ เป็นลบ 5 คูณ 2 บวก 8 คูณ 2 ค่ะ n 270 นะคะ g 01 x 57.0 เป็นการเคลื่อนที่ออกผิวงานค่ะ n 280นะคะ g 40ค่ะเป็นการยกเลิกการชดเชยรัศมีของเครื่องมือตัดค่ะต่อไป n 290นะคะ g 00 x 70.0 ลบ 13.0 ค่ะเป็นการเคลื่อนที่ด้วยอัตราป้อนสูงสุดเพื่อเปลี่ยนเครื่องมือค่ะต่อไป n 300นะคะเป็น t 0404ค่ะเป็นการเรียกเครื่องมือตัดหมายเลข4นะคะ n
อไปนะคะ N 310 S 1,500 G 97ค่ะ F 50ปรับค่าความเร็วรอบและอัตราป้อนเพื่อเสาะล่องจิกส่วน G 97นะคะคือโปรแกรมคิดความเร็วรอบคงที่รอบต่อนาทีค่ะต่อไป N 320 G 00 X 30.5ค่ะเป็นการเคลื่อนที่ด้วยอัตราป้อนสูงสุดมายังตำแหน่งเตรียมเสาะล่องค่ะ N 330นะคะประกอบด้วย G 86 X 23.0 Z 17.70 D 3 500 D 4 20 D 5 4,000 G 86นะคะคือการซ้อนล่องในการตัดคมวัฏจักรค่ะ X 23.0 Z 17นะคะพิกัดปลายทางการซ้อนล่องค่ะ D 3เท่ากับ500ระยะความลึกการป้อนในแต่ละครั้งหน่วยเป็นไมครอน D 4เท่ากับ20เวลาสำหรับการหยุดการทำงานของเครื่องมือตัดชั่วขณะเพื่อตกแต่งผิวค่ะหน่วยจะเป็น1 ต่อ 10 H D 5เท่ากับ 4,000 ความกว้างของเครื่องมือตัดต่อไปนะคะ N 340ค่ะ D 00 X 70.0 Z เป็นการเคลื่อนที่ด้วยอัตราป้อนสูงสุดเพื่อเปลี่ยนเครื่องมือค่ะต่อไป N 350นะคะเป็น P 0606เป็นการเรียกเครื่องมือตัดหมายเลข6ค่ะต่อไป N 360นะคะS 300ปรับค่าความเร็วรอบค่ะต่อไป N 370นะคะ G 00 X 28.5เป็นการเคลื่อนที่ด้วยอัตราป้อนสูงสุดมายังตำแหน่งกึ่งเกลียวต่อไป N 380นะคะ G 85 X 26 Z 13D 4นะครับนะครับ D 50 D 6 919ค่ะ F 1,500 P 2 -2.5 ค่ะG 85นะคะคือการกึ่งเกลียวครบวัฏจักรค่ะ X 26.0นะคะคือขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางโตนอกของเกลียวค่ะ Z 13.0คือความยาวของเกลียวค่ะ D 3เท่ากับ15คือจำนวนครั้ง D 7เท่ากับ6คือถ้า D 3เป็นจำนวนครั้งให้ D 7เท่ากับ6ค่ะ D 4เท่ากับ5คือจำนวนครั้งการป้อนเก็บละเอียดโดยไม่ป้อนความลึกค่ะ D 5เท่ากับ60คือมุมยอดพันเกลียวค่ะ D 6เท่ากับ919คือความลึกเกลียว F 1,500คือระยะพลิกหน่วยเป็นไมครอนค่ะ P 2เท่ากับ-2.5คือระยะเผื่อหลังสิ้นสุดการกึ่งเกลียวค่ะต่อไป N 390นะคะ G 00 X 0ค่ะ Z 50.0เป็นการเคลื่อนที่ด้วยอัตราป้อนสูงสุดเพื่อเปลี่ยนเครื่องมือนะคะ N 400นะคะ P 0101เรียกเครื่องมือหมายเลข1ค่ะต่อไป N 410นะคะประกอบด้วย S
2,500 F50 ค่ะเป็นการปรับค่าความเร็วรอบและอัตราป้อนเพื่อเจาะนำศูนย์นะคะ N 420ค่ะ G 00 Z 1.0 เคลื่อนที่ด้วยอัตราป้อนสูงสุดเพื่อเตรียมเจาะนำศูนย์นะคะต่อไป430นะคะ G 01 Z 5.0 เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงด้วยอัตราป้อนที่กำหนดเพื่อเจาะนำศูนย์นะคะต่อไป N 440นะคะ G 00 Z 50.0 นะคะเป็นการเคลื่อนที่ด้วยอัตราป้อนสูงสุดเพื่อเปลี่ยนเครื่องมือค่ะต่อไป N 450นะคะเป็น T 0303ค่ะเรียกเครื่องมือหมายเลข3นะคะต่อไป N 460นะคะ S 1,500 F 80ค่ะเป็นการปรับค่าความเร็วรอบและอัตราป้อนเพื่อเจาะรูนะคะต่อไป N 470ค่ะ T 00 1.0 เป็นการเคลื่อนที่ด้วยอัตราป้อนสูงสุดเพื่อเตรียมเจาะรูค่ะต่อไป N 480นะคะ G 88ค่ะZ 29.0 D 3 D 50 D 4 เท่ากับ20 D 6 เท่ากับ 1,000 G 88นะคะคือการเจาะรูแบบคลายเศษครบวัฏจักรค่ะ Z 29.0 คือพิกัดปลายทางความลึกรูเจาะ D 3 เท่ากับ 10,000 คือความลึกในการเจาะครั้งแรกนะคะ D 4 เท่ากับ 20 คือระยะเวลาในการหยุดเครื่องมือไว้ขณะบริเวณพิกัดปลายทางของรูเจาะ D 5 เท่ากับ 50 นะคะคือเปอร์เซ็นต์การลดความลึกในการเจาะครั้งต่อไปค่ะ D 6 เท่ากับ 1,000 นะคะคือความลึกต่ำสุดหลังจากลดลงตาม D 5ต่อไป N 490นะคะ T 00 Z 50.0 เป็นการเคลื่อนที่ด้วยอัตราป้อนสูงสุดเพื่อเปลี่ยนเครื่องมือนะคะต่อไป N 500นะคะ T 0505เป็นการเรียกเครื่องมือหมายเลข5นะคะต่อไป N 510นะคะ G 00เป็นการเคลื่อนที่ด้วยอัตราป้อนสูงสุดเพื่อเตรียมเจาะรูค่ะ N 520นะคะเสร็จลบ29 D 3 10,000นะคะ D 6 1,000 ค่ะ D 4 20 ค่ะ D 5 50 ค่ะต่อไป N 530นะคะเป็นการเคลื่อนที่ด้วยอัตราป้อนสูงสุดเพื่อเก็บเครื่องมือนะคะต่อไป N 540นะคะ T 00เป็นการเก็บเครื่องมือค่ะต่อไป N 550นะคะ G 53 G 56M 09 G 53นะคะคือการยกเลิกการย้ายศูนย์ด้วยคำสั่ง G 54ค่ะ G 56นะคะเป็นการยกเลิกคำสั่งย้ายศูนย์ด้วยคำสั่ง G 59ค่ะต่อไปนะคะ N 560 M 30เป็นการที่สุดโปรแกรมแล้วกลับไปที่จุดเริ่มต้นของโปรแกรมค่ะการรันกราฟิกเพจนะคะกด F1 แล้วก็ F3 นะคะแล้วก็ F4 กดเพจอัพเพจดาวนะคะเพื่อเซตค่าของแกน x และแกน z โดยค่า x คือขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลาง z เป็นบวก
คือค่าที่มากที่สุดในโปรแกรมนะคะ i คือค่า x ที่น้อยที่สุดในโปรแกรม k คือค่าที่กึ่งไปตามแกน z ค่ะมากที่สุดและอาจจะเพิ่มอีกเล็กน้อยตามความเหมาะสมค่ะตามแบบงานนะคะจะเป็น x 56นะคะk นะคะจะเป็น k คือคาบกึ่งไปตามแกน z นะคะหลังจากนั้นให้กด Page Up หรือ Page Down อีกครั้งนะคะเพื่อกลับไปยังกราฟิกเพจถ้าต้องการดูทีละสเต็ปให้กด Single Box หรือปุ่มดอกจันนะคะแล้วกด NC Start หรือปุ่ม Enter ด้วยฝั่งตัวเลขหรือ Run ค่ะเพื่อ Run ค่ะกดไหนวะต่อไปนะคะกด NC Start หรือปุ่ม Enter ด้วยฝั่งตัวเลขเพื่อรันค่ะใช่อ่ะกดไปเรื่อยๆนะคะแล้วรูปเส้นมันก็จะแสดงขึ้นมาการรันซิมูเลชันนะคะกด F4 นะคะเพื่อเอากราฟิกเพจออกกดลูกศรวนขวา2 ครั้งหรือ F11 ค่ะกด3 Review นะคะหรือกด F5 ค่ะ Resolution มีค่า G เลือกได้ 0-2 ค่ะถ้า 0 ภาพที่แสดงจะหยาบถ้า 2 จะละเอียดมากค่ะ Star Wide คือความเร็วในการแสดง Simulation นะคะเลือกได้ตั้งแต่ 0-99 ค่ะ Collision Detection นะคะคือการตรวจสอบว่ามีการชนหรือไม่ 0 คือไม่ตรวจสอบ 1 คือตรวจสอบค่ะ Clamping Device คือการแสดงหัวจับและศูนย์ท้าย 0 คือไม่แสดง 1 คือแสดงหัวจับนะคะ 2 คือแสดงหัวจับและศูนย์ท้ายค่ะ
chart view นะคะคือถ้าเซต m เท่ากับ0ชิ้นงานจะเป็นสีเทาค่ะถ้าเซต m นะคะเท่ากับ1ชิ้นงานจะมีลักษณะสีสันดูมีมิติค่ะต่อไปนะคะการตั้งค่า tool select นะคะกด tool select F3 ค่ะต้องการใช้ tool หมายเลข2เพื่อกึ่งปาดหน้าและกึ่งปอกนะคะพิมพ์ T2 ค่ะแล้วก็ enter นะคะจะขึ้น A2 ให้ใส่หมายเลข2 copying to left คือมีดกึ่งปาดหน้าและกึ่งปอกค่ะต่อไปนะคะพิมพ์ T2 กด F2 นะคะ F3 เพื่อตั้งค่าทูลตัวใหม่นะคะพิมพ์ T4 ค่ะแล้วก็ enter จะขึ้น N4 ให้ใส่หมายเลข7นะคะคือมีการเซาะล่องขวานะคะให้กด F2 F3 เพื่อตั้งค่าทูลตัวใหม่ค่ะแล้วก็กด T6 enter นะคะขึ้น N6 จะให้ใส่หมายเลข5ค่ะคือมีดกึ่งเกลียวขานะคะพิมพ์ F2 F3 แล้วก็กด T1 พิมพ์ T1 นะคะ enter ให้ใส่19นะคะคือดอกนำศูนย์ค่ะแล้วก็ F2 F3 เหมือนเดิมค่ะพิมพ์ T3 ค่ะ N3 นะคะให้ใส่เป็น32คือดอกสว่าน6มิลลิเมตรค่ะ F2 F3 เหมือนเดิมค่ะพิมพ์ T5 นะคะ enter N5 ใส่หมายเลข41ค่ะคือดอกสว่าน10มิลลิเมตรการตั้งค่า workpiece นะคะอยู่ในหน้า3 review นะคะกด F4 นะคะ workpiece T คือเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ K คือถ้ามีการปาดหน้าให้ใส่ค่า K ลงไปด้วยจะเป็น 0.5 หรือ10มิลลิเมตรก็ตามนะคะ W คือความยาวของชิ้นงานนะคะ R คือความยาวที่ยื่นออกมาจากจุด A ค่ะส่วนที่สำคัญคือค่า Z นะคะให้เอาค่า Z บรรทัดที่1 G54 นะคะบวกกับค่า Z บรรทัดที่5 G59 ของ PHO นะคะการไปดูค่า PHO นะคะไปที่ F1 F4 แล้วก็ F8 ค่ะแล้วเราก็ดูค่า Z บรรทัดที่1กับบรรทัดที่5นะคะแล้วก็เอามาบวกกันก็จะเป็น109นะคะ54บวก55ก็จะเป็น Z เท่ากับ109นะคะแล้วก็ค่า T นะคะค่า T ให้ดูตามชิ้นงานค่ะเป็น56นะคะต่อไปนะคะค่า R ค่ะค่า R คือค่าความยาวที่ยื่นออกมาจากจุด A นะคะเป็น15ต่อไปค่า W นะคะคือค่าความยาวของชิ้นงานยาว68นะคะตามแบบงานคำสั่ง simulation นะคะอยู่ในหน้า3 review นะคะกด F7
ให้กดรีเซ็ตโดยกด0นะคะ ที่แป้นพิมพ์หลังจากนั้นกดไซเคิลสตาร์ทโดยปุ่ม enter ถึงตัวเลขค่ะ ก็จะได้ตามรูปที่ออกมา